ทำไมร่างกายของเราถึงมีอวัยวะบางอย่างที่ทำงานหนักตลอด 24 ชั่วโมงแต่กลับแทบไม่เคยส่งเสียงบ่นออกมาเลยแม้แต่คำเดียวอวัยวะที่ผมกำลังพูดถึงนี้คือตับครับซึ่งถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจนที่สุดตับก็คือโรงงานอุตสาหกรรมเคมีที่ใหญ่ที่สุดและซับซ้อนที่สุดในร่างกายมนุษย์มันทำหน้าที่มากกว่า 500 อย่างตั้งแต่การกรองสารพิษผลิตน้ำดีสำหรับย่อยไขมันไปจนถึงการสะสมพลังงานสำรองไว้ใช้ยามจำเป็นแต่ประเด็นที่น่ากลัวที่สุดคือตับเป็นอวัยวะที่อดทนสูงมากครับมันมักจะทำงานเงียบๆต่อไปเรื่อยๆแม้ว่าเซลล์ข้างในจะเริ่มเสียหายไปแล้วกว่า 70-80% ก็ตามนี่คือเหตุผลที่นักวิทยาศาสตร์เรียกตับว่าอวัยวะที่เงียบงันหรือ silent organ สาเหตุที่ตับไม่ค่อยส่งสัญญาณความเจ็บปวดให้เราได้รับรู้เหมือนเวลาเราปวดท้องหรือปวดหัวเป็นเพราะในเนื้อตับเองไม่มีเส้นประสาทรับความรู้สึกเจ็บปวดครับเส้นประสาทเหล่านั้นจะห่อหุ้มอยู่แค่บริเวณเปลือกนอกของตับเท่านั้นดังนั้นกว่าเราจะรู้สึกเจ็บหรือจุกบริเวณชายโครงขวานั่นมักจะหมายความว่าตับเกิดการอักเสบจนบวมโตไปดันเปลือกหุ้มตับเข้าให้แล้วหรือไม่ก็เกิดความผิดปกติที่รุนแรงจนลุกลามออกมาด้านนอกซึ่งในชีวิตประจำวันของคนไทยเราตับต้องเผชิญกับบททดสอบหนักหน่วงตลอดเวลาทั้งจากอาหารรสจัดจ้านของทอดของมันโดยเฉพาะศัตรูตัวฉกาจยุคใหม่อย่างแป้งและน้ำตาลที่แฝงมาในเครื่องดื่มรสหวานที่เราดื่มกันจนเป็นความชินชาสิ่งเหล่านี้เมื่อเข้าสู่ร่างกายเกินความจำเป็นตับจะเปลี่ยนพวกมันให้กลายเป็นไขมันแล้วพอกสะสมไว้ในเซลล์ตับเองจนกลายเป็นภาวะที่หลายคนคุ้นหูว่าไขมันพอกตับสัญญาณเตือนที่ตับพยายามบอกเราแบบเงียบๆมักจะมาในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึงและหลายคนชอบมองข้ามไปครับเช่นอาการอ่อนเพลียเรื้อรังแบบที่นอนเท่าไหร่ก็ไม่พอตื่นมาแล้วยังรู้สึกเพลียเหมือนคนไม่ได้พักผ่อนหรืออาการสมองตื้อคิดอะไรไม่ออกที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า brain fog ซึ่งเกิดขึ้นเพราะเมื่อตับทำงานผิดปกติการกรองสารเสียออกจากเลือดก็ทำได้ไม่ดีพอสารเหล่านั้นจึงหลุดรอดไปรบกวนการทำงานของสมองนอกจากนี้ยังมีรหัสลับบนผิวหนังด้วยนะครับเช่นอาการคันตามตัวโดยไม่มีผื่นหรือการเกิดจุดแดงเล็กๆที่มีแขนขาเหมือนแมงมุมกระจายอยู่ตามหน้าอกและลำตัวซึ่งสัญญาณเหล่านี้ไม่ใช่แค่เรื่องของผิวพรรณแต่มันคือเสียงกระซิบเบาๆจากโรงงานเคมีในท้องของเราว่าตอนนี้เครื่องจักรเริ่มจะทำงานไม่ไหวแล้วนะสิ่งที่เป็นปัญหาใหญ่ในปัจจุบันคือเรามักจะละเลยเสียงกระซิบเหล่านี้แล้วหันไปพึ่งพาสิ่งที่เรียกว่าการดีท็อกซ์ตับด้วยสูตรลัดหรืออาหารเสริมที่โฆษณาเกินจริงโดยลืมไปว่าระบบดีท็อกซ์ที่ดีที่สุดนั้นถูกติดตั้งมาในร่างกายเราตั้งแต่เกิดอยู่แล้วเพียงแค่เราต้องรู้วิธีการดูแลและส่งเสบียงที่ถูกต้องไปให้โรงงานแห่งนี้ได้ทำงานอย่างราบรื่นขึ้นซึ่งท่ามกลางความกังวลเรื่องสุขภาพตับที่ดูเหมือนจะซับซ้อนและเข้าใจยากกลับมีงานวิจัยวิทยาศาสตร์หลายชิ้นที่เริ่มค้นพบความเชื่อมโยงที่น่าสนใจมากระหว่างนิสัยการดื่มประจำวันอย่างหนึ่งกับความสามารถในการฟื้นฟูของเซลล์ตับอย่างเหลือเชื่อสิ่งนั้นคือเครื่องดื่มสีดำขมเข้มที่หลายคนใช้ปลุกตัวเองให้ตื่นในตอนเช้าแต่เราอาจไม่เคยรู้เลยว่าภายใต้กลิ่นหอมและรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์นั้นมันอาจกำลังทำหน้าที่เป็นอัศวินขี่ม้าขาวที่ช่วยประคับประคองตับของเราไม่ให้พังทลายลงไปก่อนวัยอันควรคุณเคยสังเกตไหมครับว่าหลังจากที่คุณดื่มกาแฟแก้วโปรดเข้าไปนอกจากความตื่นตัวที่คุณได้รับแล้วร่างกายของคุณโดยเฉพาะในส่วนที่อยู่ใต้ชายโครงขวากำลังเกิดปฏิกิริยาอะไรบางอย่างที่มากกว่าแค่ได้รับคาเฟอีนหรือเปล่าเมื่อคุณยกกาแฟขึ้นจิบความรู้สึกแรกที่สัมผัสได้คือความสดชื่นที่วิ่งพล่านไปทั่วสมองแต่ในขณะที่สมองของคุณกำลังตื่นตัวมีการเดินทางอีกสายหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันกำลังเกิดขึ้นลึกลงไปในร่างกายครับทันทีที่กาแฟไหลผ่านลำคอและถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดจุดหมายปลายทางแรกที่สารอาหารแทบทุกชนิดต้องไปเช็คอินก็คือตับของเรานั่นเองครับเพราะตับทำหน้าที่เป็นเหมือนด่านตรวจคนเข้าเมืองที่คอยคัดกรองว่าอะไรคือสารอาหารที่ร่างกายเอาไปใช้ได้และอะไรคือสารพิษที่ต้องกำจัดทิ้งหลายคนอาจจะกังวลว่ากาแฟจะไปเพิ่มภาระให้ตับที่ทำงานหนักอยู่แล้วหรือเปล่าแต่ในทางวิทยาศาสตร์สุขภาพยุคใหม่ผลลัพธ์กลับออกมาในทางตรงกันข้ามอย่างน่าอัศจรรย์ครับงานวิจัยจำนวนมากชี้ให้เห็นว่าในเมล็ดกาแฟไม่ได้มีแค่คาเฟอีนที่ช่วยให้เราหายง่วงเท่านั้นแต่มันยังอัดแน่นไปด้วยสารประกอบทางชีวภาพมากกว่า 1,000 ชนิดโดยเฉพาะกลุ่มที่เรียกว่าโพลีฟีนอลและพระเอกตัวจริงอย่างกรดคลอโรจินิก
ซึ่งสารเหล่านี้เปรียบเสมือนชุดอุปกรณ์ทำความสะอาดและซ่อมแซมเครื่องจักรชุดใหญ่ที่ส่งตรงเข้าไปในโรงงานเคมีของเรากลไกที่น่าสนใจที่สุดอย่างหนึ่งคือเมื่อร่างกายย่อยสลายคาเฟอีนตับจะเปลี่ยนมันเป็นสารที่ชื่อว่าพาราแซนทีนซึ่งเจ้าสารตัวนี้เองที่มีคุณสมบัติพิเศษในการเข้าไปยับยั้งการเติบโตของเนื้อเยื่อที่ผิดปกติโดยเฉพาะกระบวนการที่เซลล์ตับพยายามจะสร้างพังผืดขึ้นมาปกคลุมตัวเองเวลาที่เกิดการอักเสบเรื้อรังลองนึกภาพตามนะครับว่าเวลาตับของเราบาดเจ็บจากการกินน้ำตาลเยอะเกินไปหรือจากสารพิษรอบตัวเซลล์ตับจะพยายามซ่อมตัวเองด้วยการสร้างพังผืดคล้ายๆกับแผลเป็นถ้าแผลเป็นนี้มีมากเกินไปตับก็จะเริ่มแข็งและทำงานไม่ได้แต่สารจากกาแฟจะเข้าไปทำหน้าที่เหมือนคนสวนที่คอยตัดแต่งไม่ให้พังผืดเหล่านั้นลุกลามจนเกินควบคุมนอกจากเรื่องพังผืดแล้วกาแฟยังมีอิทธิพลต่อเอนไซม์ในตับที่ชื่อว่า ALT และ AST ซึ่งเป็นค่าที่หมอใช้ตรวจดูว่าตับของคุณกำลังรั่วหรือมีการอักเสบอยู่หรือไม่มีการสังเกตพบในกลุ่มตัวอย่างขนาดใหญ่ว่าคนที่ดื่มกาแฟเป็นประจำในปริมาณที่เหมาะสมมักจะมีระดับเอนไซม์เหล่านี้อยู่ในเกณฑ์ที่น่าพึงพอใจมากกว่าคนที่ไม่ดื่มเลยนั่นเป็นเพราะสารต้านอนุมูลอิสระในกาแฟเข้าไปช่วยลดภาวะความเครียดจากปฏิกิริยาออกซิเดชันหรือพูดง่ายๆคือมันเข้าไปช่วยดับไฟที่กำลังคุกรุ่นอยู่ในเซลล์ตับช่วยให้เซลล์ไม่ต้องทำงานหนักจนเกินกำลังและลดโอกาสที่เซลล์จะเสื่อมสภาพก่อนเวลาอันควรที่ลึกไปกว่านั้นคือเรื่องของไขมันพอกตับครับในปัจจุบันเราพบว่ากาแฟอาจมีส่วนช่วยในการเพิ่มการเผาผลาญไขมันในระดับเซลล์ตับได้ด้วยโดยการไปกระตุ้นยีนบางตัวที่ทำหน้าที่จัดการกับกรดไขมันทำให้ไขมันที่จ้องจะมาเกาะติดอยู่ที่ตับถูกนำไปใช้เป็นพลังงานได้ง่ายขึ้นกระบวนการนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่เพราะคาเฟอีนอย่างเดียวแต่เกิดจากสารสกัดจากธรรมชาติที่อยู่ในเมล็ดกาแฟที่ผ่านการคั่วอย่างพอเหมาะซึ่งทำงานร่วมกันเป็นทีมเวิร์คเพื่อปกป้องโรงงานเคมีแห่งนี้อย่างไรก็ตามแม้ว่ากาแฟจะดูเหมือนเป็นฮีโร่แต่การเดินทางของมันในร่างกายก็มีเงื่อนไขที่สำคัญมากครับเพราะสารบางอย่างในกาแฟเช่นคาเฟสตอลและคาเวออลซึ่งเป็นส่วนประกอบของน้ำมันในกาแฟในบางกรณีหากได้รับมากเกินไปอาจส่งผลต่อระดับไขมันในเลือดได้แต่นักวิทยาศาสตร์ก็พบทางออกที่ง่ายแสนง่ายคือการใช้กระดาษกรองในการชงกาแฟแบบดริปซึ่งสามารถกักเก็บน้ำมันเหล่านี้ไว้ได้เกือบทั้งหมดทิ้งไว้เพียงสารสกัดที่มีประโยชน์ต่อตับให้ไหลลงสู่แก้วของคุณเรื่องที่น่าคิดต่อก็คือในเมื่อกาแฟมีอานุภาพในการช่วยดูแลตับได้ถึงขนาดนี้ทำไมคนบางคนดื่มแล้วถึงยังรู้สึกว่าสุขภาพไม่ดีขึ้นหรือบางคนอาจจะยิ่งรู้สึกแย่ลงไปกว่าเดิมเสียอีกสิ่งที่น่าสงสัยอาจไม่ใช่ที่ตัวเมล็ดกาแฟแต่อยู่ที่สิ่งที่ถูกเติมลงไปหลังจากนั้นต่างหากครับคุณเคยสังเกตไหมว่าในแต่ละวันคุณกำลังส่งฮีโร่เข้าไปช่วยตับหรือกำลังส่งศัตรูในคราบมิตรเข้าไปเพิ่มภาระให้โรงงานเคมีของคุณกันแน่แล้วเครื่องดื่มสีดำแก้วนี้ควรจะมีหน้าตาแบบไหนถึงจะเรียกได้ว่าเป็นยาวิเศษสำหรับตับของคุณอย่างแท้จริงครับมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะเริ่มมองกาแฟในแก้วที่ถืออยู่ด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปแล้วใช่ไหมครับแต่ก่อนที่คุณจะรีบเดินไปเติมกาแฟแก้วที่3หรือที่4ของวันผมอยากให้เราหยุดพิจารณาสิ่งที่อยู่ในแก้วนั้นให้ดีก่อนเพราะความแตกต่างระหว่างเครื่องดื่มบำรุงตับกับยาพิษที่ทำร้ายตับแบบไม่รู้ตัวมันห่างกันเพียงแค่เส้นกั้นบางๆของสิ่งที่เราเติมลงไปในกาแฟครับถ้าจะพูดกันตามตรงสูตรลับที่ตับรักที่สุดก็คือกาแฟดำครับไม่ว่าจะเป็นอเมริกาโน่กาแฟดริปหรือกาแฟสกัดเย็นเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มเติมน้ำตาลทรายนมข้นหวานหรือครีมเทียมลงไปเรากำลังส่งศัตรูตัวฉกาจเข้าไปพร้อมกับฮีโร่ครับโดยเฉพาะน้ำตาลฟรุกโตสที่อยู่ในน้ำตาลทรายและสารให้ความหวานต่างๆสารตัวนี้เป็นภาระหนักหน่วงสำหรับตับมากเพราะตับเป็นอวัยวะเดียวในร่างกายที่ต้องทำหน้าที่ย่อยสลายฟรุกโตสหากเราดื่มกาแฟหวานมันเป็นประจำสารต้านอนุมูลอิสระในกาแฟอาจจะทำงานได้ไม่ทันกับไขมันใหม่ๆที่ตับต้องสร้างขึ้นมาเก็บไว้จากการย่อยน้ำตาลเหล่านั้นเลยด้วยซ้ำดังนั้นก้าวแรกของการเปลี่ยนกาแฟให้เป็นคำตอบของสุขภาพตับคือการพยายามลดละเลยส่วนผสมเติมแต่งเหล่านี้ให้ได้มากที่สุดครับนอกจากเรื่องของสิ่งที่เติมลงไปแล้ววิธีการชงก็มีความสำคัญในระดับโมเลกุลอย่างที่ผมเกริ่นไว้ในตอนที่แล้วครับ
สำหรับใครที่มีความกังวลเรื่องระดับไขมันในเลือดหรือคอเลสเตอรอลการเลือกดื่มกาแฟผ่านกระดาษกรองหรือกาแฟดริปจะเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยต่อตับและระบบหลอดเลือดมากที่สุดเพราะกระดาษกรองจะช่วยดักจับสารจำพวกไขมันไดเตอร์พีนที่อาจไปรบกวนการทำงานของตับในบางแง่มุมออกไปแต่สำหรับคนที่มีสุขภาพปกติการดื่มเอสเปรสโซ่หรือกาแฟจากเครื่องชงทั่วไปก็ยังถือว่าให้ประโยชน์มหาศาลจากสารกลุ่มโพลีฟีนอลอยู่ดีครับคำถามที่สำคัญต่อมาคือแล้วเราควรดื่มมากแค่ไหนถึงจะพอดีข้อมูลจากงานวิจัยทางระบาดวิทยาในหลายประเทศมักจะชี้ไปในทิศทางเดียวกันครับว่าการดื่มกาแฟประมาณ 2-3 แก้วต่อวันดูเหมือนจะเป็นจุดที่ร่างกายได้รับประโยชน์สูงสุดในการช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดพังผืดในตับและการเกิดมะเร็งตับได้ในระดับที่น่าพอใจแต่คำว่า 2-3 แก้วนี้ต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานที่ว่าร่างกายของคุณสามารถจัดการกับคาเฟอีนได้ดีด้วยนะครับเพราะแต่ละคนมีเอนไซม์ในการย่อยสลายคาเฟอีนที่ตับไม่เท่ากันบางคนดื่มแก้วเดียวใจสั่นไปทั้งวันแบบนี้ก็ไม่ควรฝืนร่างกายเพื่อหวังผลเรื่องตับเพราะความเครียดที่เกิดขึ้นกับระบบหัวใจและหลอดเลือดอาจไม่คุ้มเสียครับสำหรับกลุ่มคนที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษคือผู้ที่มีโรคประจำตัวบางอย่างเช่นความดันโลหิตสูงที่ยังควบคุมไม่ได้โรคหัวใจเต้นผิดจังหวะหรือผู้ที่กำลังตั้งครรภ์รวมถึงผู้ที่มีภาวะตับแข็งในระยะท้ายซึ่งตับสูญเสียความสามารถในการกรองสารต่างๆไปมากแล้วในกลุ่มนี้การดื่มกาแฟควรอยู่ภายใต้การดูแลและคำแนะนำของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นครับเพราะกาแฟไม่ใช่ยารักษาโรคแต่มันคือตัวช่วยเสริมในการดูแลสุขภาพสำหรับคนทั่วไปและผู้ที่เริ่มมีปัญหาตับในระยะเริ่มแรกเท่านั้นสิ่งสุดท้ายที่ผมอยากจะฝากไว้คือตับของคุณไม่ได้ต้องการแค่กาแฟเพียงอย่างเดียวครับแม้กาแฟจะเป็นเสมือนผู้ช่วยมือหนึ่งที่คอยซ่อมแซมและปกป้องโรงงานแต่โรงงานแห่งนี้จะอยู่รอดได้อย่างยั่งยืนก็ต่อเมื่อเราหยุดส่งขยะเข้าไปสะสมเพิ่มด้วยการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอในช่วงเวลาที่ตับควรจะได้ซ่อมแซมตัวเองการลดการดื่มแอลกอฮอล์และการขยับร่างกายเพื่อเผาผลาญไขมันส่วนเกินคือรากฐานที่สำคัญที่สุดกาแฟเป็นเพียงเครื่องมือเสริมที่จะช่วยให้กระบวนการเหล่านั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นเปรียบเสมือนการมีพนักงานทำความสะอาดที่ขยันขันแข็งแต่ถ้าเจ้าของโรงงานยังขยันขนขยะเข้ามาทิ้งทุกวันไม่ว่าพนักงานจะเก่งแค่ไหนโรงงานก็ย่อมมีวันพังทลายลงได้ในที่สุดตอนนี้คุณอาจจะลองสำรวจพฤติกรรมการดื่มของตัวเองดูสักนิดครับว่ากาแฟในมือของคุณตอนนี้สีสันและรสชาติของมันกำลังบอกอะไรเกี่ยวกับอนาคตของตับคุณบ้างในบรรดานิสัยการดื่มกาแฟของคุณมีส่วนประกอบไหนที่คุณคิดว่าน่าจะลองเริ่มลดเพื่อช่วยให้ตับของคุณทำงานได้เบาแรงลงบ้างไหมครับลองพิมพ์แบ่งปันเป้าหมายเล็กๆของคุณไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับเพราะการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยในวันนี้อาจหมายถึงสุขภาพตับที่ดีขึ้นอย่างมหาศาลในวันหน้าและถ้าคุณไม่อยากพลาดเรื่องราวการไขรหัสความลับของร่างกายมนุษย์แบบเจาะลึกแต่เข้าใจง่ายแบบนี้อย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่องไขรหัสร่างมนุษย์เอาไว้นะครับเพื่อที่เราจะได้ร่วมออกเดินทางไปสำรวจกลไกมหัศจรรย์ในตัวเราและดูแลสุขภาพไปด้วยกันในทุกสัปดาห์สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการดูแลโรงงานเคมีในร่างกายให้แข็งแรงแล้วพบกันใหม่ครับ